สนับสนุนโดยคุ้มค่าล่าดาวพรีเมียมไลน์ใหม่ที่7-Eleven วันนี้ถึง31 กรกฎาคมนี้เหตุเครื่องบินพุ่งชนตึกสูง108ชั้นในกรุงปักกิ่งของจีนนะคะก็ปรากฏว่าล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่านักบินนั้นเสียชีวิตแล้วค่ะแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นค่ะทางการจีนก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะรายงานเบื้องต้นก็พบว่าตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในกรุงปักกิ่งค่ะเป็นอาคารสำนักงานของกลุ่มบริษัทการเงิน CITIC Group ซึ่งทางการจีนนะคะก็กำลังเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในช่วงเวลานี้ด้วยวิดีโอจากผู้เห็นเหตุการณ์เผยให้เห็นซากเครื่องบินร่วงหล่นลงมาหลังจากมีการกล่าวอ้างว่ามีเหตุเครื่องบินพุ่งชนตึกระฟ้าสูง108ชั้นในกรุงปักกิ่งนะคะผู้เห็นเหตุการณ์2 รายเปิดเผยกับรอยเตอร์สค่ะว่าเครื่องบินขนาดเท่าประมาณรถยนต์ลำหนึ่งชนเข้ากับอาคารที่สูงที่สุดในกรุงปักกิ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาส่งผลให้ตำรวจสั่งปิดถนนรอบตึกระฟ้าดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะคะมีรายงานว่าแผ่นกระจก2 แผ่นบนชั้นที่อยู่ระดับสูงของตึกดังกล่าวได้รับความเสียหายซึ่งรอยเตอร์สก็ยืนยันตำแหน่งอาคารและผังถนนระบุว่าจุดเกิดเหตุคืออาคาร CITIC Tower ซึ่งเป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในกรุงปักกิ่งและยังเป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของกลุ่มบริษัทการเงิน CITIC Group ด้วยตั้งอยู่ในเขตเฉาหยางเป็นย่านธุรกิจสำคัญค่ะอาคารดังกล่าวยังรู้จักกันในนามตึกไชน่าซุนเนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวตึกมาจากซุนหรือว่าภาชนะใส่ไวน์โบราณของจีนนะคะซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีนักบินเสียชีวิต1 คนมีผู้บาดเจ็บอีก13 คนทั้ง13 คนไม่ได้อยู่บนเครื่องบินค่ะผู้บาดเจ็บก็บาดเจ็บจากการถูกเศษของเครื่องบินเล็กหล่นใส่ส่วนทางด้านรัฐบาลท้องถิ่นแถลงหลังเกิดเหตุที่ไม่ปกติสำหรับเมืองหลวงของจีนนะคะซึ่งปกติแล้วจะมีการควบคุมน่านฟ้าอย่างเข้มงวดเครื่องบินที่เกิดเหตุเป็นเครื่องบินเล็กแบบเครื่องยนต์เดียว2 ที่นั่งพุ่งเข้าชนอาคารสูง108ชั้นขณะบินอยู่ใกล้ถนนวงแหวนรอบที่3ทางตะวันออกในเมืองเฉาหยางและเครื่องบินลำดังกล่าวมีผู้โดยสารก็คือนักบินค่ะก็มีแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งล่าสุดก็ได้รับรายงานว่าเขาเสียชีวิตแล้วแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ